อันเลยเหรอเอาละฮะต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับอยู่กับผมฟิล์มอีซี่คุงนะครับโอเควันนี้ผมจะมาเล่นนะครับในเซิร์ฟของคอมมูนิตี้อย่าพูด IP โอเควันนี้ผมมากับใครครับโฟมดค่ะผมมากับน้องผมครับนี่ครับไอ้นี่ครับไอ้หัวแดงครับโอเคเราจะมาเล่นฆาตกรไม่รู้คนจะมีคนเล่นหรือเปล่านะแต่เซิร์ฟนี้ก็มีบั๊กด้วยนะครับโอเคบั๊กก็คืออะไรคือว่าเนี่ยสมมติเราเดินทางเดียวบางทีเรากดกระโดดหลายครั้งมันก็จะบินพอบินบางทีมันก็จะค้างเซิร์ฟมันก็จะค้างนะครับโอเคนะครับก็เจอพวก VVF อะไรมัน ก็จะเริ่มนะครับเข้ามารัวๆกันหน่อยโอ้โหใครจะเป็นฆาตกรครับน้องผมอาจจะเป็นก็ได้เนาะแต่น้องผมเล่นไม่เป็นนะครับเอาแล้ว ผมรู้แล้วครับว่าใครเป็นมดได้เวลาหนีมดได้เวลาหนีพี่มีดาบสวัสดีครับทุกคนผม12 ทางนะครับใครเป็นตกลงว่าใครเป็นวะเป็นนะเป็นนะเอ๊ะเป็นว่าใครเป็นว่ามดใครเป็นว่าเป็นว่ามดอยู่ไหนไม่พิฆาตซะดีๆนะมด ใครมีดาบล่ะกูนี่ไงมดหันมาผมมีดาบผมตบเปะลองไปดูไม่ดูได้ใช่ไหมไหนพี่ฟิล์มอ่ะอ๋อno หนูอีกแล้วเป็นฟิล์มหนูตายอีกอะไรไม่ขึ้นเลยวะขึ้นชั้น2ไปละดูพี่ฟิล์มดีชาวไทยครับผมนี่ครับคุณเอิร์ธฟิล์มอยู่ไหนเฮ้ยวันนี้ตกลงตกไปเมื่ เอา อเดือน แล้วมึงอะเสน่ห์ เอาทำไมเสน่ห์เป็นไงเอา นี่พี่ฟิล์มเนี่ยมันไม่ถูกนี่ฟันธนูได้ไหมเนาะดีคุณเอิร์ธตายพี่ไหลกับมดเดี๋ยวโอเคตาแรกเราก็เป็นฆาตกรแล้วเนาะทำไมเรากลายอย่างนี้วะ แล้วใครเป็นต่อไปเนี่ย โอเคครับไปเล่นต่อ
ช่ไหมโหดเร็วรีบกดเข้าอันนี้แหละอันนี้แหละ มาแล้วครับน้องผมเฮ้ยเจอไอ้บีเฮ้ย ไหนไหน ตัวปลอมอ่ะนั่นน่ะตัวปลอมค่ะไอ้หนู แต่มึงอยากคุยเหรอ อย่าไปสนใจครับ ไอ้ตัวบ โอ อก เคคลิปเราจะสั้นหน่อยนะครับ เล่น2 ตานะครับโอเค ใครจะเป็นคน ผมพูดอาจจะเสียงเบาหรือเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ พี่จ๋าหนู โอเค อยาก ครับ ได้เพลง ไอ้เช่นนั้นโดดได้เทพ เซิร์ฟนี้ก็มีสกายบ็อกกับ พี่ฟิล์ม เบส พี่ฟิล์ม เบสบอลนะครับ ตกลงไปเหรอ ก็เบสบอลมันจะมีบั๊กอะครับ ผมไม่ค่อยชอบเล่นฆาตกรมากกว่าถ้าฆาตกรจะมีคนเล่นตอนประมาณกี่โมงอะประมาณมืดๆอะครับฆาตกรจะมีคนเล่นเยอะนะโอเคเอาเขาหายเป็นไหนหมดว่าหมด มันก็ไม่รู้อะ ไปออกไปเล่นเบสบอลให้ทุกคนดูกัน โอเค พิมพ์ ออกนะ เดี๋ยวพิมพ์ให้โอเคเดี๋ยวนะครับผมอันนี้ให้น้องก่อนนะครับ อียะทุกคนได้ยินเสียงไหมคะเมื่อกี้เขาเสียงอะไรนั่นค่ะ เสียงกันที่บ้านพี่สวยค่ะ รอพี่ก่อนนะโอเคนะครับมาแล้วครับเล่นเบสบอลมีบั๊กเราจะเลิกเล่นเลยนะครับ เฮ้ย เรามาตัวกระดอง รีวิวเซิร์ฟเอาง่ายๆโอเคน้องผมก็รออยู่ที่ล็อบบี้เบสบอลแล้วนะครับโอเคไป กระบองเพชรกระบองเพชรกระบองเพชร โอเคนะครับเนี่ยครับ นี่เหรอ โบนอันนี้นี่เดี๋ยวพี่เองหมดสีเหลืองเขียวอย่าเรายืดเทียมเขียวเนี่ยมันจะมีบั๊กนะโอเคนะไปครับ หนูเป็นสีเขียวอย่าง สีเขียวแล้วมานับถอยหลังละเดี๋ยว นับถอยหลังน้องพี่ฟิล์ม 39แล้วเราสีเขียวครับเราต้องชนะครับผม เพราะว่าคนนี้ชื่อใครไม่รู้ค่ะอยู่สีเขียวด้วยกัน เอาก็เพื่อนเราไง อ๋อ เดี๋ยวมันจะมีบั๊กนี้ครับพี่เต้ครับเต้ตัวปลอมนะครับอย่าไปสนใจอะไรมากนะครับโอเคนะครับโอเคนะมาละไอ้ด่านนี้เอง ง่าย ไอ้นี่เพื่อนเราขอฟ้ามั่งจะทำมันฟัดบิดมาเอาอีกเลยไปแลกบล็อกไว้แลกอะไรเล่นเป็นไมโมดนี่ เป็น ในใจ ไม่เจ้านะเว้ย พี่ฟิล์มออกไหม ไม่ออกหรอกโอเคนะเดี๋ยวพี่ขอปรับอะไรก่อนเดี๋ยวพี่จะต่อแบบยอดเทพไม่ดูแบบทุกคนต้องไหว้พี่อ่ะ โมยละเดี๋ยวเราต่อเองเพื่อนก็มีให้เลือกหลายอย่างนะเห็นนะครับเราจะต่อ อันนี้คือเวลาอะไร นี่คือด่านนรกนะครับเอาข้างอื่นเขาต่อแล้วครับเขาจะต่อแข่งกับผมครับเขาบอกคนไทยชอบต่อแบบทุกเตียงง่ายดูผมไหม อันนี้ด่านนรก ดูผมไหมเอา หนูว่าหนูแลกอะไรได้เยอะๆเลยดูดิพี่ฟิล์มดู โอเคครับไป ฟิล์มดูข้างหน้าด้วยเผื่อเขาต่อมาแล้ว ไม่กลัวหรอกไปครับเอา
ตก เร็วปื๊ดเลยนะ เอามดให้พี่ฟ้ามั่งตกไปแลกบล็อกแลกอะไร เอาไปต่อทาง หนูรู้แล้ว ไปต่อทางเลย มาเดินไปต่อ อ่ะ เนี่ย ทางกรีบวะทางก็เห็นอยู่ หนูยาก เอ็งหันมาดู ไ พี่ดิ อยากได้ดาบอ่ะ เก็บเหล็กดิ เหล็กอยู่ตรงไหนอะ นี่ไง นี่ไงที่พี่อะโอเคนะ วักนิดหน่อย ดาบเจ็บเท่มา โอเคก็ซื้อของไม่รู้คนไทยหรือคนต่างชาติก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe แล้วกดซับด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์โอเคนะครับ ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ